สวัสดีค่ะวันนี้อลันกลับมาอีกแล้วกับการไปทะเลที่ชะอำเรามาดูกันว่าวันนี้น้องอลันจะไปหาอะไรในทะเลตอนกลางคืนทุกคนดูคลื่นทะเลนะตอนกลางคืนคือคลื่นเล่นแรงมากเราห้ามลงไปเล่นทะเลตอนกลางคืนนะเด็กๆเพราะว่าคลื่นที่ชายหาดจะแรงมากนั่นไงนั่นไงนั่นไงน้องอลันเจอแล้วตัวอะไรกำลังวิ่งเร็วมากจับได้ไหมจับได้ไหมน้องลานจะจับได้ไหมเนี่ยโอ้โหนั่นก็คือปูลมมันตัวเล็กมากแล้วก็วิ่งเร็วมากแล้วก็เยอะมากเหมือน